เมื่อไม่นานมานี้นายกรัฐมนตรีไทยเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งและในงานเลี้ยงอาหารค่ำได้มีช่วงเวลาที่สร้างรอยยิ้มนั่นก็คือท่านได้ร้องเพลงเทียนหมีมี่ในงานเลี้ยงนี้นี่เองซึ่งเพลงเทียนหมีมี่เป็นบทเพลงของนักร้องที่ชื่อเติ้งลี่จินซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงรักอมตะแต่คำถามคือทำไมเพลงนี้ถึงสามารถร้องได้อย่างเปิดเผยในประเทศจีนนี้ในทุกวันนี้ได้แล้วหรือเพราะถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเพลงของเติ้งลี่จินเคยเป็นเพลงที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนเลยและประชาชนจำนวนมากต้องหาวิธีแอบฟังเพลงนี้กันทั้งนั้นแล้วอะไรทำให้เพลงที่เคยถูกมองว่าเป็นอิทธิพลจากโลกภายนอกกลายมาเป็นเพลงแห่งความทรงจำร่วมกันกับคนจีนและรัฐบาลจีนในวันนี้และความลับอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้เพลงจีนระดับตำนานเพลงนี้จริงๆแล้วไม่ได้เริ่มต้นจากจีนแต่เดินทางมาจากอินโดนีเซียหลังจากที่เราได้เห็นภาพนายกรัฐมนตรีไทยร้องเพลงเทียนหมีมี่ในงานเลี้ยงที่กรุงปักกิ่งแล้วหลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นเพียงช่วงเวลาน่ารักระหว่างการพบปะของผู้นำโลกแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตในประวัติศาสตร์แล้วก็ภาพนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะเพลงที่เราเห็นคนร้องกันอย่างมีความสุขในวันนี้ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นเพลงที่ไม่สามารถเปิดได้อย่างเป็นทางการในจีนแผ่นดินใหญ่และเคยถูกมองว่าเป็นเพลงที่นำพาอิทธิพลและวัฒนธรรมจากโลกภายนอกคำถามคือทำไมเพลงรักหวานๆเพลงหนึ่งถึงเคยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางการเมืองไปได้และอะไรทำให้เวลาผ่านไปหลายสิบปีเพลงที่เคยถูกจำกัดกลับกลายมาเป็นเพลงที่คนจีนหลายรุ่นเติบโตมาพร้อมกับมันถ้าพูดถึงนักร้องที่เป็นตัวแทนของโลกภาษาจีนแล้วก็ชื่อหนึ่งที่แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักนั่นก็คือเติ้งลี่จินหรือเทเรซาเติ้งเธอเกิดในปีค.ศ. 1953 ที่ไต้หวันและกลายเป็นหนึ่งในนักร้องที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเพลงจีนเสียงของเธอไม่ได้ดังแค่ในไต้หวันแต่เดินทางไปทั่วเอเชียทั้งฮ่องกงญี่ปุ่นสิงคโปร์มาเลเซียรวมถึงประเทศไทยและชุมชนชาวจีนทั่วโลกเพลงของเธอมีความพิเศษตรงที่ไม่ได้ใช้พลังเสียงแบบหวือหวาแต่เป็นเสียงที่นุ่มอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรู้สึกเหมือนคนกำลังเล่าเรื่องความรักความคิดถึงและความทรงจำให้เราฟังและหนึ่งในเพลงที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเธอก็คือเพลงเทียนหมีมี่เรื่องที่น่าสนใจก็คือในช่วงเวลาที่เติ้งลี่จินกำลังโด่งดังในเอเชียจีนแผ่นดินใหญ่กลับไม่ได้เปิดรับเสียงของเธออย่างเต็มที่เพื่อเข้าใจในเรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์จีนในช่วงหลังการปฏิวัติวัฒนธรรมค่ะระหว่างปีค.ศ. 1966 ถึง 1976 จีนเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าการปฏิวัติวัฒนธรรมซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประเทศจีนมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมครั้งใหญ่ในเวลานั้นรัฐบาลจีนพยายามกำหนดว่าศิลปะเพลงและวรรณกรรมควรมีบทบาทในการส่งเสริมแนวคิดของสังคมแบบใหม่เพลงที่ได้รับการสนับสนุนมักเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักชาติความสามัคคีการทำงานร่วมกันหรือเรื่องราวที่สอดคล้องกับแนวคิดของรัฐในขณะที่เพลงของเติ้งลี่จินเป็นเหมือนกับอีกโลกหนึ่งเลยค่ะเพลงของเธอพูดถึงความรักความเหงาความคิดถึงความรู้สึกของคนธรรมดามันไม่ได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมไม่ได้พูดถึงอุดมการณ์แต่มันพูดถึงหัวใจของมนุษย์ธรรมดาซึ่งในมุมมองของรัฐบาลจีนในยุคนั้นเพลงแนวนี้ถูกมองว่าเป็นวัฒนธรรมที่มาจากโลกทุนนิยมและเป็นอิทธิพลจากโลกภายนอกมากจนเกินไปแต่เหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเติ้งลี่จินไม่ได้เป็นเพียงนักร้องที่มาจากไต้หวันเพียงอย่างเดียวแต่เพราะในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงสงครามเย็นความสัมพันธ์ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวันเต็มไปด้วยความตึงเครียด
หลังจากปี 1949 เมื่อฝ่ายคอมมิวนิสต์ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนบนแผ่นดินใหญ่ รัฐบาลสาธารณรัฐจีนหรือ ROC ได้ถอยไปตั้งกำลังและจัดรัฐบาลที่ไต้หวัน ตั้งแต่นั้นมาจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวันก็มีความขัดแย้งกันมาอย่างยาวนาน ดังนั้นสิ่งที่มาจากไต้หวันในเวลานั้นไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่เรื่องบันเทิงแต่มันเกี่ยวข้องกับการเมืองและอัตลักษณ์ด้วยเพราะฉะนั้นเพลงของเติ้งลี่จินจึงมีความซับซ้อนมากมันไม่ได้ถูกจำกัดเพราะว่าเป็นเพลงที่ไม่ดีแต่มันเป็นเหมือนตัวแทนของโลกอีกแนวหนึ่งโลกที่อยู่นอกเหนือจากสิ่งที่รัฐต้องการควบคุมในเวลานั้นแต่เรื่องที่น่าสนใจมากกว่าก็คือแม้เพลงของเธอจะไม่ได้ถูกเปิดอย่างเป็นทางการแต่มันกลับไม่เคยเลือนหายไปจากชีวิตของคนจีนเลยตรงกันข้ามมันยิ่งเดินทางแบบเงียบๆผ่านเทปคลาสเซ็ตผ่านวิทยุจากฮ่องกงและมาเก๊าผ่านญาติที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศผ่านจากคนจีนพ้นทะเลที่นำวัฒนธรรมกลับมาด้วยแต่นี่ทำให้เกิดประโยคที่โด่งดังมากในยุคนั้นก็คือกลางวันฟังเติ้งเสี่ยวผิงกลางคืนฟังเติ้งลี่จินความหมายของประโยคนี้ก็คือในตอนกลางวันผู้คนใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ระบบและกติกาของสังคมแต่ในตอนกลางคืนเมื่อกลับถึงบ้านแล้วพวกเขาเปิดเพลงที่ตัวเองรักเพลงที่ทำให้รู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ธรรมดานั่นก็คือมีความรักและความทรงจำส่วนตัวและนี่คือสิ่งที่น่าสนใจของดนตรีค่ะเพราะบางครั้งรัฐบาลอาจควบคุมว่าเพลงอะไรจะออกอากาศได้แต่ไม่สามารถควบคุมได้ว่าเพลงอะไรจะอยู่ในหัวใจของผู้คนแต่เมื่อเวลาผ่านไปประเทศจีนเองก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะหลังจากปีคศ1978เมื่อเติ้งเสี่ยวผิงเริ่มดำเนินนโยบายปฏิรูปและเปิดประเทศจีนเริ่มเปิดรับโลกภายนอกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนการศึกษาหรือแม้แต่วัฒนธรรมและแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่ค่อยๆเปลี่ยนทีละน้อยเมื่อผู้คนเริ่มมีโอกาสได้สัมผัสกับภาพยนตร์หนังสือและดนตรีจากต่างประเทศเสียงของเติ้งลี่จินก็กลับมาอยู่ในชีวิตของผู้คนอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือรัฐบาลอาจไม่ได้เป็นฝ่ายทำให้เติ้งลี่จินโด่งดังในจีนแต่เป็นประชาชนต่างหากที่ช่วยกันรักษาเพลงของเธอเอาไว้หลายคนอัดเทปต่อกันคัดลอกเพลงให้เพื่อนส่งต่อเพลงภายในครอบครัวจนในที่สุดเพลงของเธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำของคนจีนทั้งรุ่นเมื่อเวลาผ่านไปคนจีนรุ่นใหม่เติบโตขึ้นบรรยากาศของสังคมก็เปลี่ยนไปค่ะเติ้งลี่จินไม่ได้ถูกมองในฐานะนักร้องจากไต้หวันอีกต่อไปแต่กลายเป็นศิลปินระดับตำนานของโลกภาษาจีนหลายมหาวิทยาลัยเริ่มศึกษาเพลงของเธอมีสารคดีมีหนังสือมีคอนเสิร์ตรำลึกถึงผลงานของเธอและเพลงของเธอถูกนำกลับมาร้องครั้งแล้วครั้งเล่าถ้าเราลองถามคนจีนในวันนี้ว่าคุณรู้จักเติ้งลี่จินไหมมีโอกาสสูงมากที่หลายคนจะตอบว่ารู้จักแน่นอนแม้ว่าบางคนอาจจะเกิดหลังจากที่เธอเสียชีวิตไปแล้วก็ตามนั่นแสดงให้เห็นว่าบางครั้งเสียงเพลงสามารถมีอายุยืนยาวกว่าตัวศิลปินเสียอีกและนี่เองที่ทำให้ภาพที่เราเห็นในเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีความหมายมากกว่าที่หลายคนคิดภาพของนายกรัฐมนตรีไทยร้องเพลงเทียนหมีมี่อยู่ในกรุงปักกิ่งไม่ได้เป็นเพียงการเลือกเพลงดังขึ้นมาร้องเท่านั้นแต่สะท้อนให้เห็นว่าเพลงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นประเด็นอ่อนไหววันนี้กลับกลายเป็นบทเพลงที่ทุกคนสามารถร่วมร้องกันได้ไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยหรือชาวจีนพ้นทะเลที่กระจายอยู่ทั่วโลกแต่เรื่องของเพลงเทียนหมีมี่ยังมีความลับอีกชั้นหนึ่งนะคะและชั้นนี้อาจทำให้หลายคนประหลาดใจยิ่งกว่าเดิมเพราะจริงๆแล้วเพลงที่คนทั่วโลกเรียกว่าเพลงจีนนั้นเ
เป็นเพลงที่หลายคนเชื่อว่าเป็นหนึ่งในบทเพลงที่เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมจีนกลับไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นในไต้หวันหรือจีนเลยต้นกำเนิดของทำนองเพลงนี้อยู่ห่างจากกรุงปักกิ่งและไต้หวันออกไปหลายพันกิโลเมตรต้นสายกำเนิดอยู่ที่ประเทศหนึ่งในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คืออินโดนีเซียเรื่องราวของเพลงนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของนักร้องคนคนหนึ่งแต่เป็นเรื่องของการเดินทางของวัฒนธรรมที่ข้ามทะเลข้ามภาษาข้ามพรมแดนและสุดท้ายกลายเป็นบทเพลงที่คนทั้งเอเชียร้องร่วมกันได้ความลับที่ใหญ่ที่สุดของเพลงเทียนหมีมี่ถ้าเราบอกว่าหนึ่งในเพลงจีนที่โด่งดังที่สุดในโลกจริงๆแล้วไม่ได้เริ่มต้นจากประเทศจีนหรือไต้หวันคุณจะเชื่อไหมคะหลายคนคงคิดว่าเพลงที่เป็นสัญลักษณ์ของโลกภาษาจีนแบบนี้ก็ต้องแต่งโดยคนจีนใช้ทำนองเพลงจีนและมีต้นกำเนิดจากจีนแต่ความจริงแล้วกลับไม่ใช่เพราะทำนองเพลงเทียนหมีมี่นั้นมีต้นกำเนิดมาจากเพลงของอินโดนีเซียที่ชื่อว่าดายุงซัมปันซึ่งเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมในอินโดนีเซียมาก่อนที่จะถูกนำมาดัดแปลงเป็นเพลงภาษาจีนในเวลาต่อมาคำว่าดายุงในภาษาอินโดนีเซียแปลว่าพายส่วนคำว่าซัมปันนั้นหลายคนอาจจะคุ้นหูมาบ้างเพราะคำนี้มีรากมาจากภาษาจีนตอนใต้หมายถึงเรือซัมปันนั่นเองนี่เป็นตัวอย่างเล็กๆที่สะท้อนว่าวัฒนธรรมจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เชื่อมโยงกันมานานหลายร้อยปีแม้แต่คำศัพท์ก็ยังเดินทางข้ามทะเลไปพร้อมกับผู้คนแล้วเพลงอินโดนีเซียมาเป็นเพลงจีนได้ยังไงคำตอบก็คือมีการนำทำนองของดายูซัมปันมาแต่งเป็นเนื้อเพลงภาษาจีนขึ้นมาใหม่โดยนักแต่งเพลงที่ชื่อว่าจวงหนูซึ่งเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังของโลกภาษาจีนเขาไม่ได้แปลงเนื้อเพลงจากเพลงเดิมนะคะแต่เขาเขียนเนื้อเพลงใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเนื้อเพลงเดิมพูดถึงการพายเรือถูกเปลี่ยนมาให้กลายเป็นเพลงรักแทนพูดถึงรอยยิ้มของคนรักและความรู้สึกที่หวานละมุนจนกลายเป็นเพลงเทียนหมีมี่หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าหวานเหลือเกินเมื่อเติ้งลี่จินนำเพลงนี้มาขับร้องในปี 1979 ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะกลายเป็นหนึ่งในเพลงภาษาจีนที่ประสบความสำเร็จที่สุดตลอดกาลแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือเติ้งลี่จินเองยังเคยร้องเพลงดายุงซัมปันด้วยโดยเป็นภาษาอินโดนีเซียเหมือนกับเป็นการพาผู้ฟังย้อนกลับไปหาต้นกำเนิดของทำนองเพลงนี้เพราะถ้ามองให้กว้างขึ้นเรื่องราวของเทียนหมีมี่ทำให้เราเห็นบางอย่างที่น่าสนใจมากๆหลายครั้งเวลาพูดถึงวัฒนธรรมเรามักจะถามว่าของประเทศไหนแต่ความจริงแล้ววัฒนธรรมจำนวนมากไม่เคยเป็นของประเทศใดประเทศหนึ่งเพียงประเทศเดียวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นเส้นทางทางการค้าทางทะเลที่สำคัญมาหลายร้อยปีเรือสินค้าจากจีนเดินทางลงมาที่มาลากาสิงคโปร์ชวาสุมาตราและอีกหลายเมืองท่าพร้อมกับการนำภาษาอาหารดนตรีและความเชื่อเดินทางไปพร้อมกับผู้คนในขณะเดียวกันวัฒนธรรมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เดินทางกลับไปยังโลกภาษาจีนเช่นเดียวกันเทียนหมีมี่จึงเป็นเหมือนภาพสะท้อนของการเดินทางครั้งนั้นทำนองมาจากอินโดนีเซียเนื้อร้องถูกแต่งขึ้นใหม่เป็นภาษาจีนนักร้องเป็นชาวไต้หวันและผู้ฟังกระจายอยู่ทั่วโลกและวันนี้เพลงเดียวกันนี้กลับถูกนำมาขับร้องในกรุงปักกิ่งโดยผู้นำที่มาจากประเทศไทยบางครั้งเพลงแค่เพลงเดียวก็สามารถเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของทั้งภูมิภาคได้แต่การเดินทางของเทียนหมีมี่ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้เพราะหลังจากที่โด่งดังในโลกภาษาจีนแล้วเพลงนี้ยังถูกนำไปขับร้องในอีกหลายภาษารวมถึงภาษาไทยด้วย
จนกลายเป็นบทเพลงที่ผู้คนหลายประเทศต่างรู้จักและในช่วงสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าเพลงนี้เดินทางไปไกลแค่ไหนและทำไมบทเพลงบทหนึ่งจึงสามารถเชื่อมโยงผู้คนจากหลายประเทศเข้าด้วยกันได้หลังจากที่เทียนหมีมี่ออกวางจำหน่ายในปี 1979 ไม่มีใครคาดคิดว่าเพลงนี้จะกลายเป็นหนึ่งในเพลงภาษาจีนที่มีอิทธิพลที่สุดในโลกตลอดกว่า 40 ปีที่ผ่านมาเพลงนี้ไม่ได้เป็นเพียงเพลงดังในจีนแต่ยังเดินทางไปพร้อมกับชุมชนชาวจีนทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์มาเลเซียไทยอินโดนีเซียรวมถึงชุมชนชาวจีนในอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียและอีกหลายประเทศหลายคนอาจไม่รู้ว่าสำหรับครอบครัวคนจีนจำนวนมากแล้วเพลงเทียนหมีมี่ไม่ใช่เป็นเพียงเพลงรักแต่มันเป็นเพลงแห่งความทรงจำหลายคนเปิดเพลงนี้ในงานแต่งงานบางคนเปิดในงานเลี้ยงครอบครัวบางคนได้ยินเพลงนี้จากคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าจนกลายเป็นเพลงที่ส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นและเมื่อเพลงนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นศิลปินจากหลายประเทศก็เริ่มนำเพลงนี้ไปขับร้องในภาษาของตัวเองมีทั้งเวอร์ชั่นภาษาจีนกลางภาษากวางตุ้งภาษาอินโดนีเซียภาษาญี่ปุ่นรวมถึงภาษาไทยด้วยและยังมีการนำมาเรียบเรียงใหม่ในแนวแจ๊สออร์เคสตราอะคูสติกรวมถึงการแสดงสดอีกนับไม่ถ้วนนี่คือเหตุผลที่แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายสิบปีคนรุ่นใหม่ยังคงรู้จักเพลงนี้และที่น่าสนใจก็คือแม้แต่คนที่พูดภาษาจีนไม่ได้หลายคนยังร้องท่อนเทียนหมีมี่ได้ทันทีเพราะบางครั้งสิ่งที่ทำให้เพลงนี้อยู่รอดไม่ใช่ภาษาแต่เป็นอารมณ์ที่เพลงส่งต่อให้ผู้ฟังถ้าเรามองย้อนกลับไปตลอดเรื่องราวของวันนี้จะพบว่าเพลงเทียนหมีมี่เดินทางผ่านเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายทำนองเริ่มต้นจากอินโดนีเซียเนื้อร้องถูกแต่งขึ้นใหม่ให้เป็นภาษาจีนนักร้องเป็นชาวไต้หวันเคยมีช่วงเวลาที่เพลงของเธอถูกจำกัดการเผยแพร่ในจีนแผ่นดินใหญ่แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นหนึ่งในบทเพลงที่คนจีนทั้งโลกต่างรู้จักและในวันนี้บทเพลงเดียวกันยังสามารถถูกนำมาขับร้องในงานเลี้ยงระดับผู้นำประเทศสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนจากหลายชาติเรื่องราวของเทียนหมีมี่จึงทำให้เราเห็นว่าวัฒนธรรมไม่เคยหยุดเดินทางเสียงเพลงไม่รู้จักพรมแดนและบางครั้งบทเพลงเพียงบทเดียวเท่านั้นก็สามารถเชื่อมโยงผู้คนที่พูดคนละภาษาเติบโตคนละประเทศและมีประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันให้รู้สึกใกล้ชิดกันได้ก่อนจบคลิปในวันนี้มีเรื่องหนึ่งที่เราอดคิดไม่ได้ค่ะเวลาที่เราได้ยินเสียงเพลงเพลงหนึ่งบางครั้งเรามักจะสนใจว่าใครเป็นคนร้องเหรอหรือใครเป็นคนแต่งหรือเพลงนี้ดังหรือเปล่าแต่ไม่ค่อยได้ถามว่าเพลงนั้นเดินทางผ่านอะไรมาบ้างบางครั้งบทเพลงหนึ่งเพลงอาจเดินทางใกล้กว่าที่เราคิดผ่านผู้คนหลายรุ่นผ่านหลายภาษาผ่านช่วงเวลาที่ผู้คนเปิดรับมันหรือผ่านช่วงเวลาที่ผู้คนพยายามปิดกั้นมันแต่สุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่กลับไม่ใช่ความขัดแย้งแต่เป็นความทรงจำที่บางทีอาจเป็นเหตุผลทำให้เพลงบางเพลงยังคงถูกส่งต่อแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแล้วก็ตามแล้วคุณล่ะหลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้คุณคิดว่าการที่เพลงเทียนหมีมี่ถูกนำมาขับร้องในงานเลี้ยงอย่างเป็นทางการที่กรุงปักกิ่งคุณมองว่าเป็นเพียงการเลือกเพลงคลาสสิกที่คนจีนแทบจะทุกคนรู้จักหรือคุณคิดว่ามันสะท้อนอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้นเราไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดและเราเองก็ไม่อยากสรุปแทนผู้ชมด้วยเพราะบางครั้งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมก็เปิดโอกาสให้แต่ละคนตีความได้แตกต่างกันถ้าคุณมีความคิดเห็นลองแบ่งปันไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะเราอยากรู้ว่าคุณมองเรื่องนี้ในมุมไหน
และถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ เรื่องราวที่เราพาทุกคนออกเดินทางเพื่อค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังประวัติศาสตร์ผู้คนวัฒนธรรมฝากกดติดตามช่อง Beyond Map เหนือขอบแผนที่ไว้ด้วยนะคะเพราะหลายครั้งเรื่องราวที่น่าสนใจไม่ได้อยู่บนแผนที่อย่างเดียวแต่อยู่เหนือขอบแผนที่แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ